ยังคงหมกเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวครอบในส่วนของไส้อ่อนนะครับก็มีติดนิดหน่อยแล้วก็ทำการเว้าหลบให้นะครับตัวไหนไม่ดีตัวนี้ขาดมาก็ทำการเก็บรายละเอียดให้ครับเติมนอนไหนขาดนอนไหนหายก็หาใส่ให้ก็เดินหลบนะครับเพื่อความสวยงามใส่หูล็อกให้แน่นหนาปลายท่อก็ยืดให้เรียบร้อยนะครับ